สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel น้ำฝนยิปซีเพจดวงดาวชีวิตความรักและขอขอบคุณท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้นะคะหนังสือเสียงเรื่องไฟละมุนบทที่ 14ลับลวงพลาง2ทั้งหมดเดินทางถึงสนามบินกองทัพอากาศกองบิน41จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยในเวลา 20:20 นาทีและนั่งรถตู้ติดม่านบังหมดทั้งคันต่อไปยังที่พักซึ่งบุตรไม่อาจทราบได้ว่าเป็นที่ใดเมื่อถึงที่พักซึ่งเป็นบ้าน2 ชั้นด้านบนมี2 ห้องนอน1 ห้องน้ำบัวบุตรนอนคนเดียวกุลและกฤษพักด้วยกันส่วนด้านล่างเป็นโถงโล่งมี1 ห้องน้ำเป็นที่พักของหน่วยรักษาความปลอดภัยของท่านนายกทั้ง4 คนหลังอาหารมื้อค่ำที่ถูกจัดมาให้ผ่านไปทั้งหมดก็แยกย้ายกันเข้าพักยังที่พักในส่วนของตนกุลให้บัวบุตรใช้ห้องน้ำก่อนและหลังจากหญิงสาวเข้าห้องนอนไปเรียบร้อยแล้วเขาและกฤษจึงใช้เป็นลำดับต่อมาบัวบุตรกำลังเตรียมตัวเข้านอนหญิงสาวนั่งพับเพียบอยู่บนเตียงพนมมือหลับตาสวดมนต์อย่างสงบก่อนจะกราบพระลงกับหมอน3 ครั้งและบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อของคนไทยโบราณที่ตกทอดมาจนถึงรุ่นปัจจุบันโดยทั่วไปว่าเมื่อไปพักต่างถิ่นต่างแดนที่ใดก็ให้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาเสียก่อนเพื่อมิให้มีสิ่งใดมารบกวนในการนอนขณะจะล้มตัวลงนอนก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆคุณบุตรครับนอนหรือยังครับเสียงคุณไฟนี่มีอะไรหรือเปล่าเอ่ยหญิงสาวลุกขึ้นดูความเรียบร้อยของตนเองก่อนจะเดินไปเปิดประตูให้ชายหนุ่มคะคุณไฟบุตรกำลังจะนอนค่ะเพิ่งจะสวดมนต์เสร็จครับผมจะมาบอกว่าพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางจากที่นี่ประมาณ8 โมงเช้านะครับอ๋อค่ะหญิงสาวยิ้มให้เขาบางๆแต่ไม่ได้ซักถามอะไรด้วยบุตรเข้าใจว่าข้อมูลทุกอย่างเธอจะได้รับเพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้นกุลยังคงยืนนิ่งมองหน้าเธอด้วยประกายตาอบอุ่นจนหญิงสาวเริ่มเก้อเขินชายหนุ่มยกมือขึ้นปัดปลอยผมที่ลงมาปลกหน้าของเธอออกไปช้าๆทำเอาหัวใจของเธอสั่นไหวคุณไฟยังมีอะไรอีกหรือเปล่าคะถ้าไม่มีอะไรบุตรขอตัวไปนอนก่อนนะคะครับกุ๊ดไนท์ครับคุณบุตรกุ๊ดไนท์ค่ะหญิงสาวตอบเสียงเบาชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งไม่ขยับไปไหนเขายิ้มให้เธอในตาพราวระยับคุณไฟผมกำลังรอนะครับรออะไรหรอคะรอว่าคุณจะมีกู๊ดไนท์คริสให้ผมหรือเปล่านะครับหญิงสาวหน้าแดงขึ้นมาในทันใดชายหนุ่มหัวเราะเบาๆพลางจับศีรษะของเธอโยกไปมาน้อยๆอย่างเอ็นดูผมล้อเล่นนะครับไปนอนเถอะครับแค่ฝันถึงผมก็พออุ๊ยชายหนุ่มจับไหล่ทั้ง2 ข้างของเธอและหมุนตัวเธอพาเดินไปที่เตียงรอให้หญิงสาวล้มตัวลงนอนเรียบร้อยแล้วจึงดึงผ้าห่มมาห่มให้อย่างนุ่มนวลจากนั้นจึงเดินออกไปและปิดประตูให้อย่างเบามือบัวบุตรหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มที่ยังค้างอยู่ที่มุมปากเขาช่างอบอุ่นเหลือเกินเช้าวันต่อมาบัวบุตรตื่นขึ้นมาในเวลาเดิม6 นาฬิกาเหมือนเช่นทุกวันหญิงสาวรีบเข้าห้องน้ำเพื่อจัดการกิจธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนที่กุลและกฤษจะตื่นจากนั้นจึงมาเก็บข้าวของและกระเป๋าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเคลื่อนย้ายอีกครั้งหญิงสาวนั่งรอจนกุลมาเคาะประตูเรียกเบาๆจึงเดินไปเปิดให้เขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณบุตรค่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเถอะครับชายหนุ่มเดินเข้ามาช่วยยกกระเป๋าให้เธอและพาเดินลงไปด้านล่างเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันที่สนามบินทีเดียวเลยนะครับคุณบุตรค่ะทั้งหมดขึ้นรถตู้คันเดิมที่พามาส่งเมื่อวานจนไปถึงสนามบินเชียงใหม่เมื่อลงจากรถเรียบร้อยกฤษและชุดรักษาความปลอดภัยท่านนายกจึงแยกตัวออกไปรถตู้จะนำสัมภาระทั้งหมดไปส่งให้ที่โรงแรมที่ท่านนายกจะเข้าพักบ่ายนี้คุณบุตรไม่ต้องห่วงนะครับผมจองห้องพักไว้ให้แล้วของจะถูกส่งไปรอคุณที่นั่นอ๋อค่ะเราไปหาอะไรทานกันก่อนนะครับแล้วคุณกฤษล่ะคะกฤษต้องไปประสานงานกับเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยท่านนายกของที่นี่เราไปกันเถอะครับ
ทานอาหารแล้วคุณจะได้มีเวลาเตรียมตัวทำข่าวท่านนายกนะครับค่ะกุลพาหญิงสาวเดินเข้าไปภายในอาคารสนามบินเพื่อไปยังร้านอาหารที่อยู่ภายในผู้โดยสารที่มาใช้บริการสนามบินดูหนาแน่นผู้คนขวักไขว่สนามบินสุวรรณภูมิดูวุ่นวายสับสนเต็มไปด้วยผู้คนที่มาใช้บริการเดินทางของสนามบินประกอบกับกองทัพนักข่าวและสื่อมวลชนหลายแขนงที่มารอทำข่าวท่านนายกเดินทางกลับเข้าประเทศโดยมีข่าวปล่อยออกมาล่วงหน้าว่าท่านนายกจะประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังนั้นนักข่าวและสายข่าวต่างๆพากันวิ่งวุ่นเพื่อให้ได้ข่าวที่แท้จริงว่าเป็นเช่นไรกันแน่หลายสำนักข่าวต่างพากันมารายงานสดตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิกันเลยทีเดียวบัวบุตรนั่งดูภาพข่าวทางโทรทัศน์ภายในร้านอาหารอย่างสนใจคุณไฟคะข่าวรายงานเรื่องท่านนายกรัฐมนตรีจะลาออกจากตำแหน่งด้วยค่ะครับชายหนุ่มมองข่าวนั้นนิ่งๆอย่างไม่สนใจพลันโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นชายหนุ่มรับสายและฟังอย่างสนใจครับดีครับควบคุมได้ทั้งหมดกี่คนครับครับพาไปเซฟเฮาส์ของส่วนความมั่นคงก่อนครับแล้วผมจะส่งเจ้าหน้าที่ไปสอบเองครับอยากได้ตัวการมากกว่านะครับกุลมีสีหน้าเรียบเฉยบัวบุตรเองเคยเห็นสีหน้าเช่นนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่เขาไปช่วยเธอออกมาจากผู้ร้ายบ้ากามนั่นเองเวลาโกรธเขาช่างดูน่ากลัวกว่าพวกที่โกรธแล้วอาละวาดหรือโวยวายเสียอีกถึงแม้หน้าตาจะไม่แสดงความรู้สึกใดๆแต่น้ำเสียงของเขากลับเข้มแข็งและเด็ดขาดเสียจริงผมอยากทราบผลทะเบียนรถที่ผมเคยแจ้งไปว่าใครเป็นเจ้าของครับครับโอเคแล้วผมจะจัดการเองขอบคุณครับกุลวางสายพลางหันมายิ้มให้เธอแม้แววตาจะมีร่องรอยของความเคร่งเครียดอยู่ด้วยก็ตามเสร็จแล้วเราไปกันเถอะครับคุณบุตรเครื่องกำลังลงแล้วคุณเตรียมตัวได้เลยครับค่ะหญิงสาวลุกขึ้นและเดินตามชายหนุ่มออกมาหลังจากเขาชำระค่าอาหารเรียบร้อยเขาพาเธอมุ่งตรงไปยังห้องรับรองพิเศษซึ่งภายในห้องนั้นมีบุคคลที่ใกล้ชิดของท่านนายกและรัฐมนตรีกลาโหมรออยู่แล้วไม่นานการเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติและเสียงโกลาหลด้านนอกก็แว่วเข้ามาแล้วตามมาด้วยกฤษที่เดินนำเข้ามาก่อนตามมาด้วยท่านนายกและชุดรักษาความปลอดภัยที่ประกบติดตัวท่านนายกมาด้วยอย่างระมัดระวังบัวบุตรรัวชัตเตอร์อย่างรวดเร็วตั้งแต่กฤษเดินนำเข้ามาจนท่านนายกปรากฏกายและเดินตรงไปตบไหล่กุลเบาๆชายหนุ่มยกมือขึ้นไหว้อย่างนอบน้อมเหนื่อยกันหน่อยนะครับท่านเป็นอย่างไรบ้างล่ะทุกอย่างปกติครับผมจะรายงานอีกครั้งหลังจากถึงที่พักแล้วครับผมได้ท่านนายกตบไหล่กุลอีกครั้งพลางหันไปหาท่านรัฐมนตรีกลาโหมไปท่านรัฐมนตรีไปกับผมเรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะเลยล่ะสินะครับท่านแต่ก่อนที่ท่านนายกจะเดินออกไปบัวบุตรชิงยื่นเครื่องบันทึกเสียงออกไปด้านหน้าพลางถามขึ้นทันทีท่านนายกคะมีข่าวว่าท่านนายกจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ทราบว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่าคะไปเอามาจากไหนครับไม่จริงหรอกครับนี่ผมก็เดินทางมาที่นี่เพื่อจะประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรอย่าไปสนใจข่าวลือเลยครับผมยังอยากทำงานให้กับประชาชนที่เขาเลือกผมเข้ามานะครับกฤษหลิ่วตาให้บัวบุตรก่อนจากการหล่นออกไปและพาท่านนายกเดินออกไปจากห้องรับรองนั้นตามด้วยขบวนท่านรัฐมนตรีกลาโหมไปกันเถอะครับคุณบุตรผมอยากให้คุณออนไลน์ข่าวนี้ให้ไวที่สุดค่ะหญิงสาวเดินตามกุลออกไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ชายหนุ่มเปิดประตูให้บัวบุตรขึ้นนั่งด้านหลังและเขาก็ตามขึ้นมานั่งข้างๆเธอบัวบุตรเปิดคอมพิวเตอร์พกพาหรือโน้ตบุ๊กเพื่อโหลดข้อมูลเข้าระบบและส่งต่อไปยังคุณเอแล้วจึงโทรศัพท์ไปหาสวัสดีค่ะพี่เอบุตรส่งข่าวด่วนให้นะคะท่านเลขาอยากให้ส่งขึ้นออนไลน์เลยนะคะพี่เอตอนนี้บุตรอยู่ในรถเพิ่งออกจากสนามบินกำลังจะไปที่พักไม่สะดวกจะส่งขึ้นออนไลน์เองพี่เอช่วยจัดการให้หน่อยนะคะได้จ้ะแล้วพี่จะส่งทีมข่าวการเมืองตามไปนะเห็นว่าประชุมรัฐมนตรีสัญจรพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอใช่ค่ะพี่เอเอาล่ะเท่านี้ก่อนพี่ขอดูข้อมูลที่ส่งมาก่อนนะ
ค่ะพี่บัวบุตรวางสายพลางหันมายิ้มให้กับกุลก่อนจะเอนกายพิงเบาะด้านหลังอย่างโล่งใจชายหนุ่มจับมือซ้ายของเธอมากุมไว้เขาบีบมือบางนั้นเบาๆอย่างให้กำลังใจบ้านพักดีกุลนายสหัสกำลังเดินกลับไปกลับมาอย่างกระวนกระวายหลังภาพข่าวท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงเชียงใหม่แพร่กระจายออกไปชิบหายหมดแน่คราวนี้มันไปโผล่ที่เชียงใหม่ได้ยังไงไหนท่านนายพลสุบรรณบอกว่าทุกอย่างจะจบเช้านี้แล้วนี่มันอะไรมีอะไรเรื่องคะคุณเยาวภาเดินเข้ามาเห็นจึงถามขึ้นอย่างสงสัยฉันเห็นเมื่อเช้าก็ยังดีๆอยู่แล้วนี่เป็นอะไรไปคะไม่มีอะไรว่าแต่โกดังที่ผมให้คุณช่วยคุยกับคุณหญิงระดาไปถึงไหนแล้วคุณเยาฉันถามให้แล้วแต่คุณหญิงบอกว่าที่ตรงนั้นน่ะเป็นของนายกุลก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าจะให้เราเช่าได้ไหมเพราะลูกชายเขายังไม่ได้ให้คำตอบอ้าวแล้วคุณหญิงจัดการแทนลูกชายไม่ได้หรือไงโธ่คุณก็รู้ว่าลูกชายคุณหญิงเป็นยังไงตั้งแต่เข้าไปเป็นเลขาท่านนายกนายกุลก็ระวังตัวแจไม่ทำธุรกิจอะไรกับใครขนาดบริษัทของแม่เขาเองฉันยังไม่เคยเห็นข่าวว่าเขาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหมอนี่ดูยากว่าเป็นคนยังไงพูดน้อยไม่ค่อยออกงานสังคมเข้าถึงก็ลำบากผมเคยหวังว่าถ้ายายเอลี่เข้าไปเกี่ยวดองกับบ้านนี้ได้ทางของเราจะสะดวกขึ้นกว่านี้อีกเยอะแต่ดูท่าแล้วลูกเรามันจะไม่ได้เรื่องเสียแล้วฉันเคยไปร้องเกริ่นกับคุณหญิงระดาเรื่องยายเอลี่แต่ดูเหมือนทางคุณหญิงจะบังคับลูกชายไม่ได้หรอกเห็นเกรงใจลูกชายอย่างกับอะไรดีถ้ายังไม่ได้คำตอบเรื่องโกดังผมคงต้องหาที่ทางใหม่เพราะสินค้ากำลังจะถูกส่งมาแล้วต้องหาที่เก็บคุณเยาเดี๋ยวผมจะออกไปพบกับท่านนายพลสุบรรณหน่อยนะค่ะแล้วนี่ยายเอลี่ไปไหนมันจะไปไหนได้คุณข่าวที่ไปเดินแบบที่ภูเก็ตหลาขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ขนาดนั้นคงอีกสักพักหนึ่งล่ะกว่าจะออกจากบ้านได้อีกมีแต่เรื่องให้อับอายขายขี้หน้าเอาเถอะคุณจะซ้ำเติมลูกมันไปทำไมแค่นี้มันก็แย่พอแล้วก็คุณเอาแต่ตามใจมันจนมันเป็นเด็กไม่รู้จักโตหนังสือหนังหาก็เรียนไม่จบเอาแต่เที่ยวไปวันๆนี่คุณอย่ามาหาเรื่องฉันนะเรามีเงินตั้งเยอะตั้งแยะจะต้องให้ลูกมันไปลำบากทำไมคุณเยาวภาตวาดแวดขึ้นมาในทันทีคุณสหัสสายหัวอย่างเอือมระอาต่อความคิดของภรรยาก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงยายเอรี่มันถึงได้ไม่เป็นโลไม่เป็นพายร่อนไปร่อนมาไปวันๆเอาเถอะผมขี้เกียจจะเถียงกับคุณผมไปละคุณเยาวภาสะบัดหน้าพรึดแล้วนั่งลงอย่างขัดใจคุณสหัสจึงสายหัวและเดินออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อขับรถไปถึงบ้านท่านนายพลสุบรรณซึ่งเป็นนายทหารนอกราชการแต่ยังมีอิทธิพลอยู่ในกองทัพพอสมควรก็เห็นว่าบรรดาลูกน้องของท่านนายพลรวมตัวกันอยู่เต็มบ้านซึ่งขณะนี้ท่านนายพลกำลังพื้นเสียอย่างแรงสวัสดีครับท่านนายพลสวัสดีคุณสหัสมาถึงนี่ได้เพราะเรื่องเมื่อเช้าละสิครับท่านมันเกิดอะไรขึ้นครับก็ไหนท่านบอกว่าเช้านี้ท่านนายกจะประกาศลาออกจากตำแหน่งแต่นี่มันไปโผล่ที่เชียงใหม่ได้ยังไงแถมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็ไม่รู้แต่ว่าคนของผมถูกจับไปถ้ามันสาวมาถึงตัวเราได้ก็ชิบหายกันหมดละทีนี้แล้วจะทำยังไงดีครับถ้าเอามันลงไม่ได้ก็ต้องไม่ปล่อยมันไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามอีกต่อไปท่านจะรอบสังหารท่านนายกหรือแววตาท่านนายพลฉายแววโหดเหี้ยมอย่างน่ากลัวถ้ามันยังอยู่งานของเราก็ลำบากสินค้ารถที่กำลังจะมาคุณดำเนินการไปถึงไหนแล้วงวดนี้จะพลาดอีกไม่ได้กำลังจะหาโกดังที่คลองเตยเพื่อเอาไว้เก็บเครื่องปั้นดินเผาเราจะส่งสินค้าออกไปพร้อมกันท่านนายพลพอจะมีโกดังหรือรู้จักใครบ้างไหมครับแล้วผมจะหาให้ก็แล้วกันว่าแต่คนของท่านที่ถูกจับไปจะทำยังไงกันไม่ต้องห่วงลูกเมียมันยังอยู่ในกำมือผมมันไม่กล้าปิปากแน่แต่ว่าครั้งนี้สายและคนของเราในกองทัพคงถูกกำจัดไปหลายคนไม่เป็นไรถ้าเราขายสินค้ารถนี้ได้ก็จะมีเงินมากพอที่จะหาคนเพิ่มได้ครับท่านคุณกลับไปก่อนเถอะแล้วอย่ามาที่นี่อีกมีอะไรผมจะติดต่อไปเองครับท่านนายพลคุณสหัสคุณรู้จักเลขาท่านนายกไหมรู้จักครับไอ้หมอนี่มันเป็นคนยังไงเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคบใครพูดน้อยและเข้าถึงตัวยากครับแต่ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าเป็นเพื่อนลูกสาวผมตั้งแต่เด็กไปเรียนเมืองนอกจบมาก็ไปช่วยพ่อทำงานที่ทำเนียบพอท่านสอนเสียไปท่านนายกก็ให้มาช่วยงานอีกทีมีอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นอย่างที่คุณเล่ามามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแค่เด็กนักเรียนนอกสำอางแล้วก็รวยทรัพย์ละสินะท่านนายพลมีสีหน้าแววตาดูถูกอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเสร็จธุระตามที่ได้ตั้งใจมาแล้วคุณสหัสจึงขอตัวกลับเขาเดินออกมาจากบ้านท่านนายพลขึ้นรถขับออกไปอย่างสบายใจด้านกุลหลังจากพาโบบุตรเข้าพักยังห้องพักโรงแรมดังในเมืองเชียงใหม่เรียบร้อยคุณบุตรครับคุณพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันครับผมต้องขอตัวไปพบท่านนายกก่อนแล้วเย็นๆผมจะมารับออกไปทานอาหารแต่ถ้าคุณเบื่ออยากจะออกไปเที่ยวที่ไหนก็ช่วยโทรแจ้งผมนิดนึงนะครับผมจะได้ส่งคนไปดูแลคุณได้หญิงสาวเห็นความกังวลในสายตาของเขาที่ส่งมาให้เธอทำให้รู้สึกอบอุ่นใจและไม่อยากให้เขาต้องมาห่วงกังวลอะไรไม่เป็นไรค่ะคุณไฟบุตรอยากนอนพักคุณไปพบท่านนายกเถอะค่ะบุตรจะรอคุณอยู่ที่นี่นะคะชายหนุ่มยิ้มกว้างอย่างยินดีขอบคุณครับเขาเดินออกไปช้าๆพลางหันมายิ้มให้เธออีกครั้งก่อนจะเดินออกไปบุตรตามไปปิดประตูจากนั้นจึงนำคอมพิวเตอร์มาเปิดเพื่อตามข่าวว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วเมื่อเข้าไปดูในเว็บไซต์สำนักข่าวพราวฟ้าออนไลน์ปรากฏว่ายอดผู้เข้าชมข่าวท่านนายกสูงมากเป็นประวัติการณ์หญิงสาวจึงโทรศัพท์ไปหาคุณเอว่ายังไงบุตรมีข่าวอะไรเพิ่มเติมอีกไหมยังค่ะพี่เอบุตรเพิ่งเข้าที่พักเองค่ะพี่เอคะไม่ทราบว่าทีมข่าวการเมืองจะมาถึงที่เชียงใหม่เมื่อไหร่คะคงจะค่ำๆนะบุตรค่ะพี่เอวันนี้ท่านนายกคงจะไม่ได้ออกไปไหนน่าจะคุยอยู่กับท่านรัฐมนตรีกลาโหมพรุ่งนี้ถึงจะมีประชุมคณะรัฐมนตรีแต่บุตรยังไม่ทราบนะคะว่าท่านนายกเนี่ยจะออกเยี่ยมประชาชนหรือเปล่านะคะสถานการณ์เหมือนไม่มีอะไรแต่บุตรว่ามันไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ใช่ๆมีคนพยายามปล่อยข่าวเรื่องทหารจะปฏิวัติออกมาอีกแล้ววุ่นวายดีแท้ค่ะพี่เองั้นเท่านี้ก่อนนะคะมีอะไรบุตรจะแจ้งให้ทราบค่ะได้ยังไงก็ระวังตัวบ้างล่ะเราน่ะค่ะพี่ขอบคุณค่ะหลังจากวางสายคุณเอโบบุตรก็โทรศัพท์หาพัชรธิดาอีกคนเป็นยังไงบ้างยายบุตรก็ไม่เป็นยังไงอากาศที่นี่กำลังดีเย็นนิดหน่อยว่าแต่เธอเป็นยังไงบ้างพอจะหาเวลาว่างมาที่นี่บ้างได้ไหมพรุ่งนี้คงจะไม่ได้หรอกนะบุตรเพราะว่าคิวแน่นทั้งวันเลยแต่ถ้ามะรืนบ่ายไปจนถึงอีกวันหนึ่งก็น่าจะได้อยู่นะแต่ฉันขอคุยกับเอเจนซี่ก่อนว่าจะยังไงก็แล้วแต่แกละนะแต่ระวังลิงของแกจะเหงาล่ะยีบุตรดูพูดเข้าชิบัวบุตรหัวเราะชอบใจชะล้อเล่นน่ะคุณกฤษน่ะเขาไม่มีเวลาจะมึงเหงาหรอกเห็นยุ่งตั้งแต่เช้านี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเพราะว่าเขาต้องไปดูแลท่านนายกน่ะแล้วคุณไฟของหล่อนระยะก็ยุ่งพอกันนั่นแหละนี่แกไปพบท่านนายกคงไปรายงานสถานการณ์น่ะข่าวมันดูวุ่นนะบุตรแกก็ระวังตัวไว้บ้างล่ะก็นี่ไงฉันถึงไม่อยากไปออกไปไหนรอทีมข่าวการเมืองที่พี่เอจะส่งมาช่วยน่ะหรอยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะแต่ฉันว่าคุณไฟเองเขาก็คงไม่ปล่อยให้แกเป็นอะไรไปแน่ๆฉันอยากให้แกมาได้จังเลยอ่ะฉันรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆนะบอกไม่ถูกแล้วฉันจะลองคุยกับพี่แจ๊ดดูว่าจะยังไงโอเคงั้นก็เท่านี้ก่อนนะจ้าบายโบบุตรวางสายแล้วจึงล้มตัวลงนอนบนเตียงกว้างหญิงสาวคิดเพียงจะพักสายตาสักครู่แต่เธอกลับหลับไปจริงๆภายในห้องพักของท่านนายกรัฐมนตรีในส่วนของห้องรับรองซึ่งบัดนี้เต็มไปด้วยบุคคลสำคัญที่เข้าร่วมประชุมกันอย่างเคร่งเครียดมีทั้งรัฐมนตรีกลาโหมและท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดกุลรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นแก่ท่านนายกทุกคนพูดจากันอย่างเคร่งเครียดสุดท้ายท่านนายกจึงสรุปว่าเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมเสนอมาผมจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้ครับท่านจากนั้นจึงหันมาทางกุลท่านตบบ่าเขาเบาๆพลางบอกส่วนเรื่องยาเสพติดที่กุลบอกก็จัดการได้เลยตามที่เห็นควรทุกอย่างขอให้เป็นความลับผมอยากให้เงียบที่สุดผมไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกครับท่านหากว่าต้องการอนุมัติอะไรเป็นพิเศษก็ติดต่อลุงได้เลยนะหลานชายครับผมพวกนั้นพยายามปล่อยข่าวต่างๆนานาเพื่อจะล้มรัฐบาลให้ได้ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาไม่คิดถึงความจริงบ้างว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการมันไม่เหมาะกับโลกปัจจุบันแล้วหากพวกเขาไม่รู้จักปรับตัวเห็นทีจะอยู่กันยากแถมจะพาประเทศล่มจมตามไปด้วย
ท่านนายกปรารภอย่างหนักใจ แววตาฉายแววกังวล ต่ออนาคตของประเทศและความเป็นอยู่ของประชาชน หากต้องเกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นอีก สัญญาณโทรศัพท์มือถือของโบบุตรดังขึ้นทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา หญิงสาวใช้มือควานเข้าไปในกระเป๋าถือเพื่อหาโทรศัพท์ เมื่อพบจึงเห็นว่ากุลเป็นคนโทรเข้ามาคะคุณไฟ คุณบุตรครับ อีกสัก30 นาทีผมจะไปรับที่ห้องนะครับ ไปหามื้อค่ำทานกันแล้วก็ว่าจะพาคุณไปเดินตลาดกลางคืนของเมืองเชียงใหม่เสียหน่อย ไม่ทราบว่าคุณสนใจหรือเปล่าครับค่ะดีสิคะเขาว่ากันว่าถ้ามาเชียงใหม่แล้วไม่ได้ไปเดินที่เชียงใหม่ไนท์บราซ่าตลาดนัดกลางคืนของนักช็อปและนักท่องเที่ยวแสดงว่ายังมาไม่ถึงเชียงใหม่นะคะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพบกันนะครับค่ะหญิงสาววางสายจากกุลแล้วจึงรีบเข้าห้องน้ำอาบน้ำและแต่งตัวใหม่เธอถักผมยาวสลวยของเธอเป็นเปีย2 ข้างและเลือกที่จะใส่เสื้อยืดพอดีตัวสีขาวสวมกางเกงยีนและหยิบเสื้อคลุมเป็นเสื้อกั๊กสีเทาตัวยาวคลุมลงไปจนถึงสะโพกจากนั้นจึงนำกล้องมาคล้องคอเพียงเท่านี้เธอก็ดูเป็นเด็กสาวขึ้นมาในทันทีด้วยเครื่องหน้าที่สวยงามคิ้วเข้มในตาคมผิวเนียนขาวที่แทบจะไม่ได้แต่งแต้มใดๆแตะแป้งพับนิดหน่อยกับทาลิปสติกสีอ่อนออกชมพูนิดๆบัวบุตรก็เปลี่ยนสภาพจากสาวทำงานมาเป็นเด็กสาวท่าทางแก่นแก้วได้ในทันทีเสียงเคาะประตูหน้าห้องหญิงสาวหมุนตัวเองหน้ากระจกอีกครั้งก่อนจะเดินไปเปิดประตูให้กุลแล้วบัวบุตรก็ต้องอ้าปากค้างเมื่อพบว่ากุลเองก็ทำให้เธอประหลาดใจด้วยเหมือนกันด้วยข่าวนั้นไม่เหลือมาดท่านเลขากุลเอาเสียเลยแม้แต่น้อยชายหนุ่มสวมเสื้อยืดขาวด้านในคลุมทับด้วยเสื้อคลุมสีน้ำตาลเข้มกางเกงยีนสีดำและสวมหมวกแก๊ปสีเดียวกับเสื้อคลุมเขากำลังมองเธออย่างประหลาดใจเช่นกันแล้วทั้งสองคนก็หัวเราะออกมาพร้อมกันผมต้องพรางตัวนะครับเดี๋ยวเดินตลาดไม่สนุกไม่อยากให้ใครจำได้ค่ะแต่ของบุตรแค่อยากเดินตลาดแบบสบายๆทำตัวกลมกลืนกับนักท่องเที่ยวนะคะครับถ้าอย่างนั้นนักท่องเที่ยวทั้งสองก็พร้อมจะออกเดินทางแล้วสินะครับพร้อมค่ะกุลพาบัวบุตรไปขึ้นรถที่หน้าโรงแรมมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ไนท์บราซาสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวเมืองเชียงใหม่ในยามค่ำคืนจบบทที่14แล้วพบกันใหม่ในบทที่15ของไฟละมุนตอนเชียงใหม่ไนท์บราซาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้นะคะเมื่อคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ทราบก่อนใครสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ